กิจเนาะตอนนี้เป็นเวลาชอบตั้งนาฬิกาด้วยมือเตียงที่นี่ไม่ดีเลยเนาะ8:56แล้วนะคะตอนนี้ก็จะตื่นถ้าเป็นวันหยุดก็คือก็จะตื่นประมาณ9 โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนนี้8:56แล้วแต่เดี๋ยวบีมจะไปไหนกันใน day off 1 วันของคนที่เป็นแอร์แบบบีมนะคะวันหยุดอันน้อยนิดเขาไปไหนกันนะคะก็เดี๋ยวรอติดตามดูนะคะไปค่ะภารกิจแรกสำหรับวันหยุดนะคะก็คือไปซื้อหมูปิ้งนะคะเห็นมุมนี้ปะมุมเนี้ยมุมไอ้ม่วงๆเนี่ยจะมีหมูปิ้งนี่ถึงแล้วใกล้ๆนะคะเอาหมู30ข้าวเหนียว5 บาทค่ะ30 บาทจ้าหมูใช่ข้าวเหนียว5 บาทแล้วก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะก็เหลือแต่ผมเนาะยังไม่ได้ทำนะคะแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เบาๆนะคะไม่ได้ไปทำงานก็จะประมาณนี้นะคะปัดแก้มอะไรเงี้ยปกตินะคะทาปากนิดหน่อยนะคะก็เดี๋ยววันนี้ไม่ได้จะมาแต่งหน้าให้ดูนะคะเพราะแต่งเสร็จแล้วนะคะลงสกินแคร์ทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะคะเหลือแต่ผมคือเป็นคนที่ชอบม้วนผมอยู่แล้วต้องออกตัวก่อนเลยว่าเป็นคนที่ชอบม้วนผมเพราะรู้สึกว่าเวลาตัวเองผมตรงเนี้ยมันมันไม่มั่นใจมันถ่ายรูปแล้วมันไม่สวยอะเนี่ยเวลาผมตรงอย่างเงี้ยเป็นคนที่ผมตรงและก็เส้นใหญ่แล้วก็หนามากทุกคนนะหนามากๆนะคะมาเริ่มกันเลยไม่ให้เสียเวลานะคะบิมมาสอนม้วนผมดีกว่าเดี๋ยวจะมีอีกหลายคลิปเลยที่บิมสอนม้วนผมให้ดูกันให้ชินๆนะคะจะได้ทำตามง่ายๆเนาะเพราะว่าบิมม้วนผมเร็วมากขอแค่ไม่เกิน5 นาทีเท่านั้นนะคะตอนนี้เริ่มเลยค่ะเริ่มพอดีนะคะบิมก็จะจับเป็น1 ช่ออย่างนี้นะคะแล้วก็เริ่มม้วนเลยค่ะพยายามดึงมาให้สุดปลายผมก่อนนะคะโดยที่บีไม่ได้แบ่งผมอะไรเลยเนาะเห็นไหมเพราะบีไม่ได้แบ่งผมไม่ได้ติดกิ๊บไม่ได้อะไรเลยเพราะฉะนั้นอุปกรณ์บีมอะน้อยมากก็คือที่ม้วนผมอันเดียวเนาะเนี่ยบีมจะใช้ความร้อนที่สูงสุดเลยนะคะเพราะว่าเนื่องจากผมบีมมันหนาแล้วถ้ารอให้มันแบบว่าใช้ความร้อนน้อยๆมันก็จะม้วนได้ช้านะคะนี่แล้วก็บีมจะม้วนเข้านะคะปล่อยมาอย่างนี้เห็นไหมง่ายมากเลยนะคะช่อที่2นะคะม้วนพยายามให้สุดปลายผมแล้วก็ม้วนขึ้นมานะคะแล้วก็ค้างเขาไว้อีกมือนึงเราว่างใช่ปะมือนี้ถืออยู่ที่ม้วนผมอีกมือนึงบิมมือว่างบิมก็จับผมอีกช่อนึงนะคะพยายามจับช่อให้มันหนาเกินไปไม่งั้นความร้อนมันจะไม่ทั่วถึงเนาะนี่ประมาณนี้แล้วก็ม้วนไปเลยค่ะนี่เห็นไหมมันก็จะแบบว่าม้วนเข้าก็คือบิดไอ้ที่ม้วนเนี้ยเข้าหาตัวเองสำหรับบีมนะม้วนเข้าคือบิดไอ้ที่ม้วนเนี้ยเข้าหาตัวเองนี่ประมาณนี้นะคะแล้วก็มืออีกมือว่างก็พยายามจับผมอีกช่อหนึ่งเตรียมไว้นะคะเพื่อไม่ให้เสียเวลาพอเราอันนี้ได้ปุ๊บเราก็จะได้ม้วนอีกอันนึงไปเลยเนาะถ้าสงสัยคอมเมนต์ถามได้นะคือคุยกันได้เนาะก็เหมือนเราเป็นเพื่อนกันแบบทางออนไลน์แล้วกันเนาะนี่บีก็ม้วนแบบนี้เลยนี่ค่อยๆม้วนนะคะแกนที่ม้วนของบีมก็เป็นแกนแบบไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กนะคะถ้าเล็กเกินมันจะแบบม้วนแล้วมันแก่แต่ถ้าใหญ่เกินม้วนแล้วก็ผมมันก็จะไม่ค่อยอยู่ทรงนี่ค่ะเสร็จแล้วฝั่งหนึ่งเห็นไหมเร็วปะ1 นาที 2 นาทีเนี่ยได้แล้วฝั่งหนึ่งก็เหลืออีกฝั่งหนึ่งนะคะให้ดูความต่างเห็นไหมคือความแบบว่าดูดีมันต่างกันดูแบบผมสุขภาพดีเลยดูดิแล้วก็มาทำอีกฝั่งหนึ่งนะคะส่วนฝั่งนี้นะคะบิมจะใช้ที่ม้วนผมนะคะจิ้มมาจากด้านหลังจับแบบนี้นะคะแล้วก็เอาเนี้ยสอดเข้ามาแล้วก็ม้วนเข้าหาตัวเองค่ะนี่ม้วนแบบนี้ม้วนเข้าหาตัวเองนะคะแบบนี้แล้วก็ทิ้งเขาไว้แล้วก็อีกมือนึงว่างเหมือนเดิมเลยค่ะจับอีกช่อนึงนะคะเตรียมไว้มันจะได้แบบว่าไม่เสียเวลาอย่างที่บอกไปนะคะที่กระตุกเนี้ยไม่ได้กระตุกให้แบบแรงๆให้เจ็บนะกระตุกเพื่อให้รอนมันแน่นนะคะนี่อันนี้คือแบบแล้วก็เทแรงลงมาแบบนี้นางก็จะได้เป็นผมอย่างนี้นะคะเป็นผมรอนแล้วก็ม้วนพยายามให้สุดปลายผมแล้วก็ม้วนขึ้นนะคะถ้าไม่สุดปลายผมก็ไม่เป็นไรนะคะเราสามารถขยับที่ม้วนได้โดยการเอาที่หนีบตรงเนี้ยกางขึ้นกางลงนะคะเพื่อที่จะให้มันสุดปลายผมแบบนี้นะคะคือแบบเร็วมากนะคะถ้าทำเองแบบไม่อัดแล้วก็ไม่ได้พูดนะคะประมาณ 3-4 นาทีผมบีมก็เสร็จแล้วค่ะมีแต่คนคิดว่าแบบเฮ้ยม้วนผมไปทำงานม้วนนานไหมต้องตื่นตั้งแต่กี่โมงตี 2ปะเนี่ยคือไม่จริงเลยค่ะไม่ถึง5 นาทีเนี่ยแล้วก็แต่งหน้าอีกก็แบบประมาณแต่งหน้าก็เร็วเป็นแต่งหน้าเร็วมากนะคะไม่ถึงแบบ10 นาทีอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นคนที่ชอบเวลาแบบแต่งหน้าทำผมอะไรไปอย่างเงี้ยชอบเปิดวิทยุคือแอปที่ชอบนะแนะนำคือโฆษณามันน้อยเนี่ยA-Time ออนไลน์ที่แอป A-Time เนี่ยเนี่ยนะคะแอป A-Time ออนไลน์นะคะมันก็จะมีหลายคลื่นให้เราเลือกไม่ได้โฆษณานะคะมันจะมีคิวกินเวฟแล้วก็ EFM นะคะก็เกี่ยวไปได้เรื่อยๆชอบฟังเพลงเวลาแบบแต่งหน้าทำผมมันจะได้เป็นอีกฟีลลิ่งนึงนะคะเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้ว4 นาทีเห็นไหมแป๊บเดียวอันนี้แบบเรียลไทม์ว่ามัน4 นาทีนะคะ
แต่เดี๋ยวบีมจะไปทำให้วิดีโอมันดูเร็วขึ้นเพราะว่ามันจะได้แบบว่าไม่คลิปมันจะได้ไม่ยาวเนาะนี่เสร็จแล้วนะคะก็จะปิดเลยปิดที่ม้วนผมเลยนะคะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆว่าแบบมันเวิร์กมากนะคะวิธีนี้ให้ดูรอนฝั่งนี้นะคะนี่ก็มาฝั่งนี้มันคือการม้วนเข้านะคะเนี่ยเสร็จแล้วโอเคค่ะเดี๋ยวไปเจอกันบนรถนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะจะพาไปสปากันค่ะแต่จะเป็นที่ไหนรอดูด้วยนะโอเคค่ะตอนนี้เราอยู่บนรถกันแล้วนะคะเดี๋ยวบีมจะกำลังจะขับรถนะคะจากคอนโดบีมนะคะไปที่สปานะคะน่าจะอ่านว่าอีคิไกสปานะคะที่โรงแรมคัฟแมนนะคะก็เดี๋ยวจะเดินทางจากที่คอนโดบีมประมาณ20 นาทีนะคะอันนี้ก็คือแบบดูรีวิวคนอื่นมาอีกทีนึงว่าแบบว่ามันดีหรือเปล่านะคะแต่อันนี้เดี๋ยวบีมไปพิสูจน์ด้วยตัวเองเลยว่าดีจริงหรือเปล่าตามรีวิวที่เขาพูดกันนะคะมันเพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่นานเองมั้งคือเห็นใน Facebook นี่แหละก็เลยแบบอยากลองไปบ้างว่าเผื่อมันดีเพราะตัวเราอะเป็นคนที่ชอบนวดมากขอออกตัวว่าเป็นคนที่ชอบนวดมากจริงแล้วก็นวดหนักนะคะนวดแบบอโลมานวดไทยกดจุดรี่เส้นนี่คือชอบมากเลยนะคะเคยแอบคิดไว้ในใจเหมือนกันว่าอยากจะเปิดเพจแบบนวดไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบนวดเกือบทุกสัปดาห์เลยค่ะแบบเพราะว่าทำงานใช้ร่างกายหนักเนาะแบบไหนจะเข็นคาร์ดยกยูนิตนะคะทุกอย่างคือทำเองหมดเลยไม่รวมแพ็คของนะของคอมิโซนะคะเสื้อผ้าเกาหลีนำเข้าของร้านนี้แบบพี่สาวนะคะก็เดี๋ยวตอนนี้จะเอาเดินทางแล้วค่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่สปาได้เลยนะคะมีร้านบ้าบิ่นตรงนี้อร่อยมากนะคะตรงไอ้ซอยเนี่ยตรงข้ามเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะที่มันเขียนว่ากล้วยปิ้งป้ายเขียวๆนะคะแนะนำค่ะได้หรอแบบนี้ก็ได้หรอกำลังจะไปสปาแต่ก็รีวิวบ้าบิ่นนะคะไอ้คนที่ชอบขนมไทยมากเนี่ยนี่ก็จะไปทางแบบสะพานควายนะคะเพราะว่าสปาอยู่แถวแบบอารีเดี๋ยวไปเจอกันโอเคนะคะตอนนี้นะคะบีก็มาถึงแล้วนะคะที่โรงแรมคัฟแมนนะคะนี่กำลังจะไปสปานะคะบอกว่าจะผ่านคาเฟ่ตรงนี้เบบี้อยากลงมากินกันคาเฟ่ตรงนี้นะคะก็อันนี้กันก็จะขึ้นไปข้างบนตรงนี้นะคะเฮ้ยดีมากหอมอ่ะเหมือนได้กินใบเตยจองสปาไว้ใช่ค่ะคอนเฟิร์มใช้เก็บไว้ค่ะแล้วก็นั่งรอตรงนี้ค่ะอันนี้จะเป็นใช่ค่ะโอเคครับนี่คืออันนี้บลูเบอร์รี่ข้าวนี่มะพร้าวโคโคนัทแล้วนี่ซากุระโอเคหนูเลือกโคโคนัทแล้วกันค่ะยังไม่ทันเนี่ยชอบอยู่ใช่ไหมชอบมะพร้าวอยู่แล้วโดยไม่ต้องตัดสินใจอันนี้เป็นอโรมาใช่ไหมอโรมาค่ะมีแอมเบรสมีสีกลิ่นด้วยกันแอมเบรสคามพาวเวอร์นี่นะคะใจก็หนูสวยใช่ไหมถึงเลือกเบรสมันสวยเลือกตรงนี้อยู่แล้วเดี๋ยวขออนุญาตคุณบิมอันนี้เปลี่ยนชุดนะคะเปลี่ยนชุดแล้วก็กางเกงในนะคะมีที่มัดผมมีค่ะหนูมาค่ะอันนี้เป็นห้องสปาของบีมนะคะที่บีมจองไว้นะคะเป็นแพ็กเกจที่5นะคะก็จะมีนี่รองเท้าให้เปลี่ยนนะคะแล้วก็มีกลิ่นที่เมื่อกี้พี่เขาให้บีมเลือกไปเนาะจะถ่ายห้องให้ดูแล้วก็มีปกตินะคะเสื้อในพูดที่เสื้อในเลยล่ะมีกางเกงในนะคะแล้วก็มีหมวกคลุมผมชุดคลุมนะคะแล้วก็มีที่ตั้งของนี่ตอนนี้เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะคะก็จะเตรียมตัวแบบนี้นะคะค่ะชอบสครับผิวหวานไหมคะค่ะตอนนี้จะบอกว่าเสร็จไปแล้ว1 สเต็ปนะคะก็คือสครับนะคะบิมเลือกเป็นสครับมะพร้าวนะคะคือแบบว่าดีมากเลยอะแบบผิวนุ่มเลยอันนี้จากใจนะคะแบบไม่ได้ค่ารีวิวนะเพราะว่าจ่ายตังค์เป็นกระซิบเดี๋ยวจะนวดอโรมาต่อนะคะสบายหอมมากสครับหอมแบบ the best ยังไม่จบอยากจะแบบว่ารีวิวอันเนี้ยเตียงเขานอนสบายมากเลยอะถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือดีมากผ้าคือนุ่มไม่เหมือนหลายๆที่นอนแล้วแบบปวดคอคืนนี้ก็นวดมาเยอะแต่คือแบบปวดคอแต่ที่คือแบบนอนสบายหลับสนิทนะคะ recommend จ้าอันนี้นวดเสร็จแล้วนะคะสบายมากถึงมากที่สุดนะคะจะบอกว่ามันดีมากนะคะให้10 เต็ม 10เลยค่ะน้ำมันคือแบบนุ่มผิวมากนะคะใครจะมาก็แนะนำนะคะ ETI สปานะคะ
ที่คัฟที่โรงแรมคัฟแมนนะคะมันจะมีคาเฟ่ชื่ออะไรเบบี้บาร์สักอย่างเนี่ยค่ะเดี๋ยวมีจะไปคาเฟ่ต่อหลังจากนั้นเสร็จนะคะก็จะมีคาเฟ่ชื่อเบบี้บาร์นี่ที่บอกว่าจะมานี่ถ้ามากับคนอื่นจะดีมากเลยนะมันจะมีบาร์ข้างหน้าแล้วก็กินผัดไทยคนเดียวสแกนได้ชานมไข่มุกฟรีกินก่อนนะจ๊ะมาค่ะระหว่างรถติดนะคะก็จะมาสรุปวันนี้ให้ฟังนะคะว่าร้านนวดอิกิไอนะคะดีจริงไหมนะคะดีจริงดีจริงสมราคานะคะบีมนวดเป็นแพ็กเกจ5นะคะก็คือสครับนะคะ45นาทีแล้วก็นวดอโรมาอีกชั่วโมง15นะคะทั้งหมดจะเป็น2ชั่วโมงนะคะราคาก็อยู่ที่ประมาณ 1,900 กว่าบาทนะคะใน2ชั่วโมงนี้นะคะแต่ว่าจะบอกว่ามันคุ้มค่ายังไงนะคะอันนี้คือไม่ได้สปอนเซอร์นะแล้วก็ไม่ได้เขาจ้างรีวิวหรืออะไรนะอันนี้จ่ายตังค์เองล้วนๆเลยนะคะก็คือเนื้อน้ำมันเขาอะค่ะตอนนวดอโรมาคือเนื้อสัมผัสเขาดีมากเนื้อน้ำมันคือนุ่มแปลกไหมเป็นเนื้อน้ำมันแต่คือนุ่มสัมผัสคือนุ่มมากแล้วก็สครับคือบินเป็นใช้เป็นสครับมะพร้าวนะคะก็คือดีมากเลยค่ะพอนวดเสร็จปุ๊บผิวจากแห้งๆนะคะคือแบบชุ่มชื้นแบบได้รับการบำรุงแบบเต็มที่มากนะคะใครจะตามมาก็คือแนะนำเลยนะคะที่อารีซอย11ใกล้ๆตรงนี้ค่ะมาหรือจะมารถไฟฟ้าก็ได้นะคะสะดวกเหมือนกันค่ะแต่ว่าถามบีมนะคะว่าจะมาซ้ำอีกไหมบอกเลยว่ามาแน่นอนแต่ครั้งหน้าจะมานวดไทยแต่กับนวดกับพี่คนเดิมแต่บีมไม่บอกนะเพราะพี่คนที่นวดไทยบีมเขาชื่ออะไรเพราะว่าเดี๋ยวทุกคนมาแย่งพี่หมอนวดบีมแต่บีมไม่เดี๋ยวเขาไม่ว่างให้บีมเนาะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราเดินทางกลับคอนโดกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะวันนี้ day off จะไม่จบเพียงเท่านี้จะมีอะไรต่อท้ายหรือเปล่าจะไปวิ่งดีไหมกำลังคิดอยู่ว่าจะไปวิ่งดีไหมวิ่งดีไหมอ่ะแต่เพิ่งนวดมาเอาไงดีอ่ะแต่ขอคิดก่อนแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ก็รถก็แอบเริ่มติดแล้วนะคะวันศุกร์เนาะก็เริ่มติดแล้วอ๋อแล้วก็บอกว่าคาเฟ่ข้างหน้าคือดีมากเลยนะชื่อ Baby Bar ใช่ปะคือแบบว่าบินไปคนเดียวใช่ไหมเวลาไปนวดแล้วก็ไปคนเดียวเราไม่ได้แบบมีคนอื่นมาด้วยใช่ไหมแล้วคือไปคนเดียวปุ๊บอยากถ่ายรูปไงแล้วใครจะถ่ายให้เราไปคนเดียวถูกปะสรุปให้พนักงานถ่ายให้จ้าแล้วพนักงานก็ดีแบบถ่ายให้หลายรูปมากแบบไม่ใช่ถ่ายให้2-3 รูปคือหลายรูปเป็น10นะคะเพื่อที่จะแบบว่าเราได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวเรากลับไปดูรูปอีกทีว่าได้ไหมโอเคไหมแต่ใครมาก็แนะนำสั่งผัดไทยมากินเฮ้ยเที่ยวคนเดียวก็ได้นะจริงๆอ่ะเที่ยวคนเดียวก็สบายๆนะคะแต่ถามว่าถ้ามีเพื่อนมาก็จะดีกว่าไหมก็ดีกว่าแต่ว่าด้วยความที่อาชีพของบีมมันไม่ได้ว่างตรงกับคนอื่นเขาอยู่เสาร์อาทิตย์แต่บีมไม่ได้อยู่เสาร์อาทิตย์บีมหยุดไม่เป็นวันนะคะก็คือต้องอยู่สลับกันเพราะฉะนั้นฝึกเที่ยวคนเดียวไว้ก็ดีเนอะจะได้แบบชิวๆเดี๋ยวไฟเขียวแล้วบีมไปก่อนนี่เขียวแล้วจ้าขับรถก่อนนะจ๊ะไปจตุจักรเราไปจตุจักรโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่ก็จะปิดคลิปแล้วนะคะส่วนมิชชั่นสุดท้ายคือเฟลไปเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ได้ไปวิ่งนะคะเดี๋ยวค่อยไปวิ่งวันอื่นแล้วกันค่ะเป็นแบบทำเป็นคลิปสั้นๆออกกำลังกายอะไรอย่างงี้ดีกว่าเนาะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บีมด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้มือใหม่แบบบีมด้วยเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปดีๆนะคะออกมาแบ่งปันมุมมองกันอีกเนาะสำหรับวันนี้นอนดีกว่าค่ะลูกๆนอนหมดแล้วนะคะนอนนะคะบ๊ายบาย